โรมาเนียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรบอลข่านทางตอนใต้ของยุโรปตะวันออกและมีพรมแดนติดกับบัลแกเรียเซอร์เบียฮังการีมอลโดวาและยูเครนและมีทางออกสู่ทะเลดำหลายชุมชนของประเทศโรมาเนียยังคงใช้ชีวิตยึดโยงเข้ากับธรรมชาติอย่างลึกซึ้งจนกลายเป็นความเรียบง่ายแห่งยุโรปที่ซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตของชาวโรมาเนียที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวคลิปนี้อับดุลไททูบขอพาทุกคนร่วมเดินทางสู่โรมาเนียค้นหาความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในมุมมองที่ไม่เหมือนใครในประเทศที่มีเอกลักษณ์ที่สุดประเทศหนึ่งในยุโรปไปติดตามกันครับและก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Toyota Fortuner ความไว้วางใจแห่งผู้นำเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner วันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษถึง30 กันยายนนี้ครับ Toyota Fortuner Trust of the Leader1. ความเรียบง่ายแห่งยุโรปท่ามกลางความเจริญรุ่งเรืองของยุโรปตะวันตกประเทศโรมาเนียยังคงรักษาความเรียบง่ายของวิถีชีวิตอันน่าหลงไหลสะท้อนผ่านวัฒนธรรมอาหารการกินและการดำเนินชีวิตตามจังหวะของธรรมชาติประเทศโรมาเนียมีประชากรประมาณ19 ล้านคนบรรพบุรุษของพวกเขาคือชนเผ่าโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในดินแดนนี้และเคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรโรมันแต่ยังคงรักษาวัฒนธรรมของตนเองไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาทักษะการทำการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์แม้ว่าในช่วงศตวรรษที่19โรมาเนียจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการปกครองหรือเศรษฐกิจแต่วิถีชีวิตอันเรียบง่ายและจริงใจที่ยังอยู่ในสายเลือดทำให้ประเทศโรมาเนียยังคงเอกลักษณ์ของตนเองเอาไว้ได้จบจนถึงปัจจุบัน 2. บุนตัวเรเครื่องซักผ้าแบบโบราณชาวโรมาเนียรู้จักการประดิษฐ์เครื่องซักผ้าแบบธรรมชาติที่มีมานานกว่า100 ปีเรียกว่าวูตัวเรมีลักษณะเป็นอ่างทรงกรวยที่ทำจากไม้โดยด้านบนมีช่องทางสำหรับปล่อยน้ำที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติลงสู่อ่างทำให้เกิดกระแสน้ำวนเป็นวงกลมในอ่างช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกจากเสื้อผ้าโดยเฉพาะผ้าชิ้นใหญ่เช่นผ้าทอมือเสื้อขนสัตว์หนาๆผ้าคลุมเตียงหรือพรมสักหลาดโดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอกหรือไฟฟ้าชาวโรมาเนียจะนำผ้าไปทิ้งไว้ในเครื่องซักผ้าโบราณนี้เป็นเวลา10 ชั่วโมงหรือราวครึ่งวันเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งสกปรกจะถูกชำระล้างออกจากผ้าไปจนหมดตามระแนงไม้ก่อนจะนำมาตากแดดให้แห้งอย่างไรก็ตามวุนตัวเรมักสร้างไว้ใช้กันในเฉพาะในครอบครัวที่มีเงินทองพร้อมที่จะเสียค่าบำรุงรักษาในขณะที่ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงสามารถนำผ้าไปซักได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ก็มักจะบริจาคเงินเล็กน้อยเพื่อช่วยเหลือหรือสำหรับเป็นค่าซ่อมแซมหรือช่วยงานในไร่นาของเจ้าของเพื่อเป็นการตอบแทน 3. ซิเกียชัวราเมืองมรดกโลกบ้านเกิดแดร็กคูล่าเมืองเก่าแก่ซิเกียชัวราในภูมิภาคทรานซิลเวเนียใจกลางประเทศโรมาเนียมีบรรยากาศลึกลับราวกับถูกพาย้อนกลับไปในยุคกลางของยุโรปด้วยถนนที่ปูด้วยหินกรวดซึ่งเมื่อเหยียบย่างลงไปแล้วชวนให้นึกถึงบ้านเรือนในอดีตที่มีความงดงามเป็นเอกลักษณ์ซิเกียชัวราเป็นเมืองเล็กๆที่มีผู้อาศัยอยู่ราว 23,000 คนแต่ซ่อนไว้ด้วยตำนานเบื้องหลังและประวัติศาสตร์อันยาวนานหลายร้อยปีเป็นบ้านเกิดของวลาสเตเปสเจ้าของฉายาวลาสจอมเสียบแห่งโรมาเนียเจ้าชายผู้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครแวมไพร์แดร็กคูล่าของนักเขียนบรามสโตเกอร์เนื่องจากเป็นผู้ที่โหดเหี้ยมและชอบทรมานศัตรูแต่ในสายตาของชาวโรมาเนียเขาคือวีรบุรุษแห่งชาติที่ปกป้องการรุกรานจากอาณาจักรออตโตมันซิเกียชัวรายังเป็นที่ตั้งของหอนาฬิกาเก่าแก่สูง64 เมตรที่ยังคงใช้งานได้และเป็นป้อมปราการในยุคกลางที่ตั้งตระหง่านอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในไม่กี่เมืองที่คงบรรยากาศแบบย้อนยุคจากสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมพื้นบ้านที่มีชีวิตและได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกขององค์การยูเนสโกและเป็นสถานที่จัดเทศกาลมรดกที่มีชื่อเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวมากกว่า 30,000 คนต่อปี 4. ประเพณีมาติชอทุกต้นฤดูใบไม้ผลิของทุกปีชาวโรมาเนียจะมีประเพณีโบราณที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาแล้วนับพันปีเพื่อต้อนรับอากาศอบอุ่นและเปลี่ยนผ่านสู่ฤดูกาลใหม่อันเต็มไปด้วยความหวังและความสุขซึ่งเรียกว่ามาติชอ
คำว่ามาติชอเป็นคำย่อของมีนาคมเนื่องจากประเพณีจะจัดในวันที่ 1 มีนาคมของทุกปีโดยชาวโรมาเนียจะนำเชือกถักสีแดงขาวที่ประดับด้วยผู้มาทำเป็นเข็มกลัดติดไว้ใกล้ๆหัวใจข้อมือและผูกตามต้นไม้โดยตามความเชื่อว่ามาติชอจะนำความสำเร็จและความสมหวังมาให้อีกทั้งยังแสดงถึงวงจรแห่งชีวิตการเกิดใหม่และความหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุดเหมือนกับการหมุนเปลี่ยนไปของฤดูกาลสำหรับชาวโรมาเนียมาติชอเป็นประเพณีที่มีความหมายและมีคุณค่าอย่างมากซึ่งยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ 5. ทรานส์ฟาเกอราชันถนนที่สวยที่สุดภาคใต้ของโรมาเนียมีถนนสายหนึ่งที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นถนนที่สวยงามที่สุดเส้นหนึ่งของโลกนั่นคือทรานส์ฟาเกอราชันไฮเวย์ซึ่งถูกกล่าวถึงและได้รับการยกย่องจากนักเดินทางจำนวนมากเส้นทางทรานส์ฟาเกอราชันทอดยาวด้วยระยะทาง150กิโลเมตรพาดผ่านภูเขาสูงชันที่ถูกล้อมรอบด้วยทะเลสาบและป่าไม้เขียวขจีเดิมทีถนนสายนี้เคยใช้เป็นทางหลวงยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันการรุกรานจากสหภาพโซเวียตแต่ในทุกวันนี้กลับกลายเป็นเส้นทางที่มีทิวทัศน์อันงดงามท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ของโรมาเนีย 6. เมอรี่เซเมเทอรี่สุสานแห่งความสุขชาปันตาหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของโรมาเนียเป็นที่ตั้งของสุสานที่ไม่เหมือนใครที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่โศกเศร้าและไร้ชีวิตชีวาเหมือนสุสานทั่วไปแต่กลับเป็นสถานที่ที่แสนสดใสร่าเริงด้วยไม้กางเขนสีสันสดใสที่ประดับประดาอยู่เต็มไปหมดที่เรียกกันว่าเมอรี่เซเมเทอรี่หรือสุสานแห่งความสุขมีการนำสีน้ำเงินเข้มที่เรียกกันว่าสีน้ำเงินแห่งชาปันตามาใช้ในสุสานซึ่งเชื่อว่าแทนความหมายแห่งความหวังเสรีภาพและท้องฟ้าสำหรับสุสานโดยทั่วไปแล้วบนป้ายหลุมศพมักจะจารึกข้อความสั้นๆว่าสู่สุขติแต่ไม่ใช่สำหรับที่สุสานแห่งนี้ในโรมาเนียเพราะแต่ละแผ่นป้ายนั้นจะจารึกเรื่องราวชีวิตจริงของคนที่ถูกฝังอยู่ใต้ไม้กางเขนด้วยภาษาถิ่นด้วยความที่ชาปันตาเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็สามารถรับรู้ได้โดยทั่วกันทำให้รายละเอียดส่วนตัวของคนตายถูกเขียนลงบนไม้กางเขนไม้กางเขนเหล่านี้มีรูปแบบและสีสันที่สวยงามด้วยฝีมือของศิลปินท้องถิ่นสแตนโลนปาตรัสที่เริ่มแกะสลักไม้กางเขนให้กับสุสานแห่งนี้ตั้งแต่อายุ14ปีและใช้เวลากว่า40ปีจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตรวมแล้วเขาแกะสลักและวาดภาพบนไม้กางเขนเพื่อบรรยายเรื่องราวชีวิตของคนที่ฝังอยู่ใต้ไม้กางเขนนั้นมากกว่า800อันด้วยความสวยงามและเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครซึ่งเขามีส่วนทำให้ความตายที่น่าสลดหดหู่โศกเศร้าเกินจะรับไหวกลายเป็นเรื่องธรรมดาของคนคนหนึ่งนำซ้ำยังแฝงไว้ด้วยความตลกขบขันของข้อความที่บรรยายถึงผู้ตายสุสานแห่งนี้จึงเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้มเผชิญหน้ากับความตายไปพร้อมๆกัน 7. โบสถ์ไม้ที่สูงที่สุดในโลกหมู่บ้านชาปันตายังเป็นที่ตั้งของโบสถ์ไม้ที่สูงที่สุดในโลกอย่างชาปันตาเปรีด้วยความสูงถึง78เมตรซึ่งสามารถมองเห็นได้จากระยะไกลถึง5กิโลเมตรโบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นจากไม้เนื้อแข็งอย่างไม้โอ๊กและไม้สนภายในมีการตกแต่งอย่างวิจิตรทั้งผนังและกางเขนนอกจากโบสถ์นี้แล้วชาปันตายังมีโบสถ์อีกหลังหนึ่งที่สูง77เมตรสร้างด้วยหินและอิฐอยู่ในสุสานแห่งความสุขปัจจุบันชาปันตาเปรีถือเป็นมรดกโลกที่สำคัญของประเทศและเป็นสัญลักษณ์ของความทุ่มเทและความเชื่อในพระเจ้าของชาวบ้านในดินแดนโบราณแห่งนี้ 8. ประเพณีเชือดหมูก่อนคริสต์มาสในขณะที่คนส่วนใหญ่อาจคุ้นชินกับบรรยากาศอบอุ่นของเทศกาลคริสต์มาสผ่านบทเพลงซันตาคลอสหรือของขวัญซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของทุกคนแต่สำหรับชาวโรมาเนียมีประเพณีโบราณที่แตกต่างจากคนทั่วไปนั่นคือประเพณีเชือดหมูโดยประเพณีเก่าแก่นี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่ฝังรากลึกในครอบครัวและถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นก่อนวันคริสต์มาสสมาชิกในครอบครัวจะเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อรวมตัวกันเพื่อเตรียมอาหารสำหรับเทศกาลคริสต์มาสอันอบอุ่นสำหรับคนโรมาเนียแล้วประเพณีเชือดหมูเป็นตัวเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับอดีตสู่รากเหง้าของตนเองและเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวทุกคนจะร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือต้องใช้ทักษะและเวลาในการปรุงอาหารซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดี
ที่จะทำให้คนในครอบครัวได้พูดคุยเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวต่างๆด้วยความรักและห่วงใยระหว่างกันซึ่งนอกจากท้องจะอิ่มแล้วยังเป็นการเติมแรงใจให้อิ่มเอมก่อนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปหลังเทศกาลสำหรับบริบทของผู้คนในปัจจุบันอาจจะมองว่าเป็นธรรมเนียมที่ดูโหดร้ายอยู่สักหน่อยทำให้บางครอบครัวเลือกที่จะไปซื้อเนื้อหมูจากตลาดแทนการลงมือเชือดด้วยตัวเอง